ครับผมแจ็คจากช่องแจ็คออสตานะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ทะเลอยู่นะครับที่เกาะกูดครับวันนี้เราจะไปทำคลิปเล่นจรวดโค้งกลางทะเลนะฮะเดี๋ยวไปดูเลยครับผมแล้วเนี่ยนะฮะโค้งที่เราเตรียมไว้ทำจรวดวันนี้นะครับผมเราจะลองทำทั้งต่างก่อนนะครับผมแล้วก็เป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแล้วลองใส่แก๊สดูก่อนครับกันอีกทีนะฮะชัดๆเลยครับผมเดี๋ยวเราดูกันกดท้ายนะครับเราจะพอให้ครับผมดูนะครับขอเต็มเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงให้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและอย่าลืมกดติดตามพวกเรานะครับคลิปหน้าจะได้พลาดว่าพวกเราจะพาทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมขอเต็มเลยครับผม